สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว Goddess of Victory นิเกะมาเชียนา1/7 School Days ของค่าย Hobby Sakura กันนะครับก็นะจริงๆออกกุมภาพันธ์2026แต่ว่าในจีนนะครับของออกตั้งแต่ตอนธันวาคม2025นะครับก็ตอนที่ผมพิออเดอร์ไปก็งงนะครับว่าทำไมประเทศจีนเขามีถ่ายรูปกันออกมาชิบหายไว้บอลแล้วทำไมลอยไม่ได้วะก็งงว่าทำไมมันถึงเลทจากทั่วโลก3 เดือนนะครับนะก็ก่อนอื่นนะครับเรามาพูดถึงค่ายก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีประวัติที่ผมพอรู้นิดนึงนะครับก็ตัว Hobby Sakura ครับค่ายน่าจะเริ่มประมาณ2021นะครับนะถ้าดูจาก Twitter ของเขานะครับโพสต์แรกก็คือ2021นะครับจะเป็นโพสต์ภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับงานของเขาเนี่ยจะมีงานที่เป็นกระดาษคิดของฮูเต๋านะครับซึ่งถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่ในงานของเซี่ยงไฮ้นะครับนะแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเริ่มเห็นว่าเขาจะทำสเกลฟิกออกมานะครับซึ่งจะเป็นออกแนวว้าวบิวนะครับเซ็กซี่หรือแบบเกือบ18 บวกตรงกับสไตล์นิเกะเลยนะครับแรกๆที่ออกมาคือจะเป็นพวกฟิกออริจินอลของนางวาดต่างๆนะครับนะก็อันนี้คือจะเป็นภาพตัวอย่างนะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะดูดีสุดนะเพราะอันอื่นผมอาจจะโดนแบนได้นะครับนะก็เริ่มมาทำฟิกเกอร์ให้กับนิเกะในปี2025นะครับโดยฟิกสเกลแรกของเขาคือจะเป็นตัวรูปีนะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเป็นตัวแรกๆของนิเกะเลยครับที่ทำฟิกสเกลออกมานะครับนะแต่ถ้าพูดถึงฟิกนิเกะจริงๆเนี่ยคือเขาจะทำเป็นตัวกล่องสุ่มนะครับแล้วถ้าสังเกตถ้าจะเห็นว่าบริษัทเนี่ยเริ่ม2021ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณไปดูไอตัว My Figure Collection ของเขาเนี่ยจะเห็นว่าโปรดักต์ของเขาเนี่ยเยอะมากนะครับนะเยอะกว่าฟิกเยอะกว่าค่ายญี่ปุ่นบางค่ายอีกที่แบบรวมประวัติทั้งหมดในรอบ10 ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับนะฉะนั้นก็คือเห็นอย่างนี้ใครก็งงนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันทำได้แบบขนาดนี้นะครับของมันดีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยว่าแบบมันทำไปเรื่อยนะครับนะมันจะมีข้อสงสัยเรื่องแบบคุณภาพกับ QC บ้างนะครับซึ่งพอเห็นประกาศทำฟิกมาเซียนาในสกินที่ผมชอบมากๆนะครับผมก็เลยลองพีสักครั้งดูนะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับนะถ้ามันออกมาดีนะผมก็จะซื้ออย่างอื่นด้วยนะเพราะว่ามันมีฟิกที่ผมชอบเยอะมากนะก็ก่อนอื่นนะครับอยากจะบอกว่าตัวค่ายเนี้ยน่าจะเบสในจีนนะครับจะไม่เหมือนพวกฟิกสเกลที่หลายๆคนรู้จักอย่างพวกแบบค่าย Outer Wonderful Work Freeing อะไรพวกนั้นซึ่งพวกนั้นจะเป็นเหมือนค่ายญี่ปุ่นนะฮะอันนี้จะเป็นค่ายจีนนะครับซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขามีเอาพุตของฟิกเยอะมากนะครับนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วก็ราคาถือว่าโอเคนะเทียบกับ Outer นี่คือเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับของราคาโอเคเรามาพูดถึงตัวฟิกเกอร์กันดีกว่านะครับฟิกตัวนี้นะครับจะปั้นอิงจากตัว Burst Animation นะครับหรืออันติของสกินนี้นั่นแหละครับนะจะเห็นว่าพ็อปต่างๆนี้ให้มานะครับอยู่ใน Burst Animation หมดเลยนะครับหน้าพ็อปออกมาดูดีและน่ารักมากนะครับแต่ว่าจำนวนสำหรับผมว่าเยอะไปนะแล้วมันเล็กมากจนผมไม่กล้าออกมาตั้งโชว์ด้วยซ้ำนะครับจะเห็นว่าในภาพที่ผมถ่ายไม่มีไอตัวปากกานะครับเพราะว่าผมไม่อยากออกมาเดี๋ยวแม่งหายนะครับแล้วส่วนตัวมองว่าพอพวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ฟิกมันดูเด่นขึ้นนะฮะจริงๆอย่างไอฐานกระจกเนี่ยคือแบบเหมือนใส่มาให้มันดูแบบว้าวๆเฉยๆอะนะมันไม่ได้ดูทำให้ฟิกมันดูดีขึ้นอะไรพวกนั้นเท่าไหร่เลยนะครับตัวดีเทลของฟิกเกอร์เนี่ยเพราะว่ามันทำดีเทลกับเชดดิ้งเนี่ยออกมาได้นุ่มนวลมากนะครับถ้าเอาไปวางในที่แบบมีไฟส่องอ่อนๆนะครับน่าจะแบบเหมือนอยู่ใน Burst Animation เด๊ะๆเลยนะครับซึ่งส่วนตัวคิดว่าหน้าของฟิกเนี่ยมันควรจะมีดีเทลอะไรมากกว่านี้นิดนึงนะครับนะผมรู้สึกว่าอันตินะหรือแม้แต่สกินในตัวเบสแอนิเมชันของมันนะครับมันจะมีความเขินอายของตัวละครมากกว่านี้นะครับคิดว่าควรมีดีเทลที่เพิ่มอย่างเช่นแบบเม็ดเหงื่ออะไรพวกนี้นะควรมีเข้ามามากขึ้นมากกว่านี้นะเพื่อให้มันแบบดูเด่นแล้วก็ดูยูนิคมากขึ้นนะครับก็เกิดเหตุการณ์นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าผมเอาหัวของฟิกเกอร์ไปไถกับพื้นไม้ตัวฐานเนี่ยครับทำให้มันเกิดรอยถลอกนะคิดว่าเกิดจากอันนั้นนะระวังกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบ่นนะครับก็คือผมคิดว่ามันไม่ควรทำ Burst Animation ออกมาเป็นฟิกว่ะ
คือถ้าใครสังเกตนะจะเห็นว่า Burst Animation เนี่ยมันจะเห็นแค่มุมเดียวของตัวละครนะซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันการที่เราซื้อฟิกเกอร์เนี่ยมันไม่ได้เห็นแค่มุมเดียวอยู่แล้วนะผมมองว่าฟิกที่สวยและดูดีเนี่ยจะต้องเป็นฟิกที่ไม่ว่าหันไปมุมไหนก็ยังสวยอยู่นะครับชีวิตจริงเราไม่ได้มีทางมองแบบตรงๆเพื่อมองฟิกอย่างเดียวนะเราจะแบบหันซ้ายหันขวานิดหนึ่งนะซึ่งฟิกที่ดีเนี่ยมันควรจะแบบมองข้างๆก็ยังดูสวยอยู่นะมองอีกข้างนึงก็ยังดูสวยอยู่นะครับการที่เลือกโพสนี้ออกมาทำเป็นฟิกเกอร์เนี่ยเพราะว่ามันทำให้มองฟิกเกอร์เนี่ยมันต้องมองจากมุมเสยเท่านั้นนะครับแล้วด้วยโพสของมาเซียนาเนี่ยมันเป็นโพสที่นั่งหันหลังนะทำให้การวางเพื่อโชว์ดีเทลของฟิกเกอร์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คือจะเห็นว่าตัวฟิกเนี่ยมันจะมีดีเทลของแบบเสื้อที่รัดแน่นนะครับเห็นข้างในเห็นพวกแบบกระโปรงที่สั้นๆจะเห็นว่าดีเทลพวกเนี่ยมันเยอะพอสมควรนะแต่ว่าด้วยความที่ท่าโพสเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทำให้เราไม่สามารถเห็นดีเทลอะไรได้เลยนะครับตอนตั้งโชว์นะแล้วถ้ายิงโพสตามอาร์เนี่ยคือเห็นแค่หลังกับหน้าเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะว่าอยากเห็นหน้าหรืออยากเห็นดีเทลด้านหน้านะครับนะก็ด้วยเหตุนี้นะครับเขาอาจจะให้กระจกมานะจะได้เห็นทั้งหน้าทั้งหลังแต่ว่าถึงแม้ว่าความคิดเนี้ยมันจะดูเวิร์กในทฤษฎีนะแต่พอเป็นชีวิตจริงเนี่ยกระจกด้วยความที่มันเป็นกระจกสะท้อนนะมองเอียงๆก็คือแบบจะภาพในกระจกคือจะเบลอมากนะแล้วก็ไม่เห็นดีเทลอะไรด้วยซ้ำส่วนตัวเนี่ยผมจะเลือกใช้ตัวอาร์ตที่เป็นโปรไฟล์ของสกินมากกว่านะเพราะผมคิดว่านั้นเหมาะกับการทำเป็นฟิกเกอร์มากกว่าโดยรวมเนี่ยถามว่าฟิกเกอร์ห่วยไหมตอบว่าไม่นะครับแต่ว่าถามว่าดีไหมผมว่ามันไม่ดีที่สุดนะอย่างที่กล่าวไปนะครับคือฟิกเนี่ยมันทำดีเทลมาดีแต่ด้วยความที่เขาเลือกอาร์นี้ออกมาเนี่ยทำให้มันเห็นไม่ทุกอย่างนะครับคือการจะอัดแอปอะไรจากสื่อหนึ่งไปอีกสื่อหนึ่งเนี่ยผมว่ามันต้องมีการคำนึงถึงความจุดอ่อนจุดแข็งและข้อแตกต่างของแต่ละอันด้วยนะซึ่งฟิกเนี่ยมันเป็นตัวอย่างของการที่แบบอาร์ตสวยแต่ว่าแบบคือแค่ฟิกมันพอมันพยายามต้องการทำแบบ1 ต่อ 1เนี่ยมันเลยออกมาดูเฉยๆอ่ะถ้าชอบมาเซียนามากๆเนี่ยฟิกตัวนี้มันตอบโจทย์อยู่นะครับแต่ว่าให้คำนึงด้วยครับว่ามันมีช้อยอื่นนะครับซึ่งเป็น1 ต่อ 4ของฟรีอิงหรือว่าถ้าไม่รีบยังไงมันยังก็ต้องมีฟิกชุดว่ายน้ำออกมาแน่ๆนะครับมันป๊อปปูล่าขนาดนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นความคิดโดยรวมของผมสำหรับฟิกนี้นะอันนี้ก็คือจะเป็นฟอร์แมตวิดีโอฟอร์แมตใหม่ๆที่อยากลองดูนะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันดูอะไรแปลกๆมีตรงไหนต้องปรับปรุงก็สามารถบอกได้นะครับเราจะได้แก้ๆกันในอนาคตนะครับนะก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ